9 ข้อที่ควรจะทราบเกี่ยวกับโควิด -19 ถ้าเกิดว่าเราได้รับเชื้อนี้ไปค่ะระบบแรกที่จะมีปัญหาก็คือเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะนอกจากนั้นค่ะเชื้อไวรัสยังสามารถที่จะไปมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราอีกหลายอวัยวะเลยนะคะปอดไตระบบหัวใจนะคะแล้วก็ระบบทางเดินอาหารรวมไปถึงเกี่ยวกับระบบประสาทได้ค่ะโดยอาการสำคัญที่ต้องสงสัยว่าท่านอาจจะเป็นโรคนี้นะคะก็คืออาการแรกเลยก็คือไข้นะคะต่อมาก็คือไอในลักษณะไอค่ะมักจะเป็นไอแห้งๆนะคะนอกจากนี้ก็จะมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วก็อ่อนเพลียค่ะส่วนอาการน้ำมูกนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าไอแล้วไอมีเสมหะค่ะอันนี้จะสงสัยว่าจะเป็นโควิด -19 น้อยลงนะคะจะยกเว้นในเด็กนะคะอาจจะมีอาการแบบนี้ได้ค่ะพบประมาณสัก10 กว่า%นะคะสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสนี้แล้วจะมีอาการที่รุนแรงค่ะการติดต่อกันนะคะก็ติดต่อได้หลายทางค่ะติดต่อจากการไอนะคะการจามการสัมผัสเชื้อนี้โดยตรงค่ะระยะฟักตัวนะคะก็จะประมาณ 1-14 วันคำว่าระยะฟักตัวเนี่ยก็หมายถึงการที่เราเพิ่งจะเริ่มได้รับเชื้อโรคนะคะจนไปถึงวันแรกที่เราเริ่มมีอาการเนี่ยค่ะสามารถที่จะยาวได้ถึง14 วันคือ2 สัปดาห์เลยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 3-7 วันดังนั้นการที่ว่าใครจะเป็นโควิด -19 เนี่ยเรายังไม่สามารถรู้ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าให้ดีที่สุดก็คือต้องป้องกันต้องอยู่ห่างๆกันนะคะแล้วก็ต้องคิดเสมือนว่าคนที่เราจะไปเจอคนที่เราจะไปพบเนี่ยค่ะอาจจะมีโควิด -19 นะคะดังนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยให้มากที่สุดนะคะใครที่ติดโควิด -19 แล้วจะรุนแรงนะคะอันเนี้ยก็หลายคนเลยนะคะอย่างเช่นเด็กแรกคลอดผู้สูงอายุนะคะรวมทั้งคนที่ได้รับยากดภูมิหรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะโดยโรคประจำตัวที่หมายถึงก็เป็นพวกเบาหวานความดันโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคปอดเรื้อรังค่ะโรคนี้สามารถติดต่อได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะโดยมีรายงานตั้งแต่เด็กแรกคลอดไปจนถึงผู้ป่วยที่สูงอายุมากๆนะคะการวินิจฉัยนะคะเวลามาโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็จะซักประวัติก่อนนะคะมีไข้ไหมมีอาการไอไหมปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือเปล่านะคะนอกจากนั้นก็จะถามประวัติเสี่ยงนะคะประวัติเสี่ยงก็คือไปในประเทศที่มีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะรวมทั้งถ้าเกิดประเทศไทยก็จะมีบางจังหวัดนะคะที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากค่ะอย่างไรก็ตามมีรายงานนะคะว่ามีผู้ป่วยบางท่านค่ะที่ไม่ได้ไปในสถานที่ที่มีการติดเชื้อเยอะนะคะไม่ค่อยได้จะเดินทางไปไหนแล้วก็ไม่มีประวัติที่จะสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงนะคะแต่ว่าก็ติดเชื้อโควิด -19 นี้นะคะแม้ว่าจะไม่มีประวัตินะคะอาจจะเป็นในช่วงที่เชื้อกำลังฟักตัวใน14 วันเนี่ยค่ะคนที่เขามีเชื้ออยู่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขามีเชื้ออยู่ดังนั้นการไปสัมผัสอันนี้เราก็จะไม่ได้ประวัติจากคนไข้นะคะการที่จะยืนยันการวินิจฉัยก็เป็นจากการที่มาตรวจโดยตรงที่โรงพยาบาลนะคะอย่างไรก็ตามจะมีผู้ป่วยบางรายนะคะที่จริงแล้วอาจจะเป็นโควิด -19 เนี่ยค่ะแต่ว่าการที่ป้ายตรวจรอบแรกอาจจะไม่เจอก็ได้นะคะการตรวจถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยวิธีการแปลผลก็คือถ้าเกิดว่าตรวจแล้ว positive ก็คือตรวจแล้วเจอเชื้อก็ตอบได้เลยว่าเป็นนะคะแต่ถ้าเกิดตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบได้ 100% ว่าไม่ใช่นะคะก็จะเห็นว่าการติดเชื้อโควิด -19 นะคะบางทีเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าคนที่เราไปเจอคนที่เราไปสัมผัสเนี่ยค่ะเขาจะเป็นหรือเปล่านะคะระยะฟักตัวจะค่อนข้างนานมากแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยก็แตกต่างกันไปมากเลยนะคะบางท่านเนี่ยเป็นแล้วก็สามารถที่จะหายเองได้ที่บ้านจะเหมือนกับหวัดทั่วไปอย่างไรก็ตามสามารถที่จะมีอาการรุนแรงได้มากๆนะคะก็คือเป็นโรคหวัดก่อนนะคะแล้วต่อมาก็ลงปอดแล้วก็ลามไประบบอื่นๆนะคะรวมถึงลามไประบบไตมีไตวายต้องฟอกเลือดไตนะคะก็สามารถที่จะรุนแรงจนเสียชีวิตได้นะคะดังนั้นสิ่งที่หมอจะแนะนำมากๆเลยนะคะก็คือการที่ว่าป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะโดยการป้องกันตัวเองค่ะสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะซึ่งหมอก็จะมีวิดีโอเล่าให้ฟังในวิดีโอถัดไปค่ะนี่หมอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ